ค่ำคืนนี้ช่างเงียบสงบพระจันทร์ตาส่องแสงนวลใหญ่เรนนี่เดินไปหาเก้าอี้ตัวโปรดของเขาอยากจะงีบหลับฝันดีแต่ทว่าเก้าอี้ตัวนั้นหายไปแล้วห้องนั่งเล่นดูแปลกตาไปหมดทุกอย่างสลับที่กันเรนนี่มองไปรอบๆอย่างงุนงงเกิดอะไรขึ้นกันนะเขาเห็นหมอนอิงตกอยู่ที่พื้นตรงมุมห้องทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงคลืดคลาดเบาๆเสียงนั้นดังมาจากทางห้องครัวที่มืดมิดเรนนี่ค่อยๆย่องตามเสียงไปอย่างเงียบเชียบเขาแอบมองจากมุมประตูเข้าไปข้างในเก้าอี้ของเขาอยู่กลางห้องครัวจริงๆด้วยมีพูดตัวจิ๋วโปร่งแสงกำลังพยายามดันมันอยู่พูดน้อยดูเหนื่อยและเหงามากเหลือเกินเรนนี่เดินเข้าไปหาช้าๆแล้วร้องเหมียวเบาๆพูดน้อยหันมามองด้วยความประหลาดใจทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันเล่นสนุกจนถึงเช้า